ครับสำหรับคลิปที่2นะครับผมจะมาบอกเกี่ยวกับการย้ายแบตรถ Honda Scoopy i หัวฉีดตัวเก่านะครับสายไฟผมได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วสายไฟต้องเส้นใหญ่ขนาดนี้ผมซูมให้ดูสายไฟเส้นใหญ่เพื่อที่ว่ารถของเรามันสายเดิมมันก็ใหญ่แล้วเราก็ต้องใช้สายใหญ่เหมือนกันเพราะสายเล็กเราใช้อย่างเงี้ยสายไฟเล็กบ้านๆเอามาใช้ปุ๊บทีนี้เกิดปัญหาละรถสตาร์ทไม่ติดมั่งอะไรมั่งอย่างเช่นสายไฟตัวนี้นี่ผมถืออยู่นี่ตัวนี้แหละที่ห้ามใช้เด็ดขาดเพราะสายมันเล็กถึงแม้เป็นทองแดงหนาก็ใช้ไม่ได้เพราะสายมันเล็กใช้อย่างนี้ดีกว่าสตาร์ทง่ายเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสตาร์ทง่ายเลยไม่ต้องกลัวปัญหารถกระชากไฟหรือยังไงสตาร์ทได้สบายสำหรับรถคันนี้เป็นรถของแอดมินเองนะครับหรือช่างบินนี่แหละพอดีจะลื้อพอดีมีแฟนเพจขอให้อัดคลิปถามเข้ามาส่วนแบตเตอรี่มันจะอยู่ใต้นี้ใต้นี้มันกล้องอาจไม่ถึงเท่าไหร่ใกล้นั่นแหละมันใส่ได้ลูกหนึ่งจริงๆช่องนี้ใส่ได้2ลูกนะแบตโรงงานก็ได้ลูกละ7 แอมป์หรือเอาแบตเดิมออกเปลี่ยนแบตลูกใหม่ดีฝ่ามันจะใช้ได้นานกว่าเยอะผมซูมไม่ถึงกล้องมันเข้าไม่ได้อาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆเลยน็อตไปนิดนึงหัวน็อตเลยไปนิดนึงมันจะมีแบตวางอยู่ลูกหนึ่งลูกยาว9 แอมป์อันนี้ผมเปลี่ยนแบตใหม่สำหรับชุดนี้ผมโมใหม่